3 ล้อไทยประดิษฐ์ครับเอามาทำเองครับมีสโล3ต่อสโล3ชั้นนี่อันนี้เป็นเดินหน้าถอยหลังส่วนอันนี้เป็นสโลต่อแรกครับนี่เป็นสโลต่อแรกครับและส่วนนี้เป็นสโลต่อที่2ครับสโลต่อที่2จะคือตัวนี้ครับและอันนี้คือสโลต่อที่3ครับสโลต่อที่3จะอยู่ที่หน้าเพาและคันนี้มีชุดไฮดรอลิกระบบเครื่องยนต์ปั่นนะครับใช้กระบอกไฮดรอลิกยกน้ำหนักได้ประมาณ800กิโลถึง1ตันครับทำเองครับใช้งบประมาณไปประมาณ 30,000 บาทครับถ้าไม่มีชุดไฮดรอลิกก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ครับโดยที่มีรถเครื่องเก่าอยู่แล้วนะใช้งานดีครับลุยเข้าไร่เข้าสวนเวลาฝนตกครับไปได้ก็น้องๆรถไถเพาเดียวเลยเพราะมันมีเกียร์สโลว์ด้วยลุยโคลนได้ครับ